คือตัวแข่งนะครับยางสลิกเป็นของมิชลินนะครับยางจ้าบมากบางคนเนี่ยบางคนคาร์บอนสีนี่เป็นรถนักแข่งมอเตอร์จีพีนะชื่ออะไรนะโดวิซิโอโซ่ป่ะน่าจะใช่รถโดวิเบอร์4ไม่รู้ว่านี้เป็นของจริงหรือว่าประกอบขึ้นมาเป็นแบบน่าจะประกอบใช่สวยมากนี่ครับโดวิป่ะไม่ได้ใช้เป็นเขาวิกออกมาลั่นที่บ้านเรานี่ไหนเลยครับเจ้าของมันเรียกว่าตัววินะครับเกือบได้แชมป์โลกนะทีนี้พลาดไปนิดเดียวถ้าผมเห็นว่าราคาพวกนี้ราคามันพวกนี้ราคาที่สุดราคา50 ล้านบอกว่า50 ล้านอะไรก็จะดีออก2 ทางใช่สายโตน่าจะประกอบแบบว่าที่วางหมวกที่วางหมวกวางทางหมอกเนี่ยพี่โชว์โอเลี้ยงครับจานคาร์บอนเอาคาร์บอนเหรอคาร์บอนเซรามิกอ๋อนี่จะคาร์บอนนี่ก็ถ้ายิงร้อนดูดีๆเหมือนล้อหินฟินสโตนนะใครดูนะแต่ถ้าเจอฝนตกนี่ตกนี่คือเดสโมดิซี่ตัวท็อปสุดของบรรดาดูกาติเดสโมดิซี่ที่ตัวเนี่ยเดสโมดิซี่พี่คล้ายๆตัวอันนี้คือตัว MotoGP แต่ไอตัวที่วางขายเนี่ยเป็นตัวโปรโตไทป์ที่มีไฟหน้าคันนั้น5 ล้านเนี่ยครับน้องก็จะเป็นแบบนี้พาโยจะเป็นเสียงโซ่พี่เต้ยนะรู้จักพี่เต้ยยูโรไบอ่ะพี่ต้องสวยมากบ้านก็อยู่ใกล้บนอันนี้ประกอบที่ของจริงจริงที่พี่น่าจะของจริงไหมของจริงพี่ดูจากรอยการใช้งานเพราะว่าถ้ามันไม่ใช่รถจริงไม่น่าจะใช้งานเชื่อว่าปีหน้านะครับคันนี้ทางตรงประเทศสนามบุรีรัมย์นี่กินเอาอยู่เลย300ดูแล้วว่าแชมป์ที่สนามมิซาโน่คันนี้362ผมว่าไทยแลนด์ไม่ใช่ไทยแลนด์บุรีรัมย์คันนี้น่าจะหางเขาปี18สนามช้างเราเนี่ยว่าน่าจะได้แชมป์จุดคืออะไรนั่นคือไอ้นี่แบบไอ้ที่จูนคันเร่งเปล่าเบรกเหรอไม่ใช่จูนคันเร่งที่ว่ารอบเดินหอบเดินหลักใช่ปะเฮ้ยจูนคันเร่งเปล่าเด็กพี่มีคำถามแล้วเด็กไอ้รถมอเตอร์จีพีที่มันชิปเตอร์ที่ตกเป็นลมป่ะใช่มันกำพัดมาทำไมมันเห็นทุกอย่างเหมือนรถเรามีฟิลเตอร์ใช่แต่เป็นเกียร์กลับคือปกติเราตกลงเข้า1มึงอยู่ไหนอะตกขึ้น2 3 4ขึ้น1ตกลง2 3 4 5 6แล้วเวลาเขากำพัดกันไหมเวลาเข้า1กลับใช่แต่เวลาเตะอัพดาวมีฟิลชิปไม่ต้องเลยแต่เขาว่าคันนี้เป็นเกียร์กลับใช่ไหมก็คือสิ่งที่เราทำก็คือปกติเราจะดันลงก่อนแล้วค่อยเตะขึ้นหมดเลยอันนี้คือจะดันลงก่อนแล้วค่อยขึ้นก่อนแล้วค่อยเตะลงเลยพี่เคยขับรถเกียร์กลับทีนึงโคตรสับสนพี่ตีอย่างงี้พี่ตีอย่างงี้โอ้เดี๋ยวจะมันงงมากเลยครับขับมันมาอยู่ดีๆยังไงวะแล้วตกไงวะตกเคยนะพี่ขับถ้าจะตอนผมจริงแต่ขับยา250มาก่อนแล้วเดมอนมันดันลงเดียวถือว่าวันนี้ก็จะคือการลื่นเร่งรอบ2ไปสุดแล้วเราไม่ถอนเกียร์รอบเกือบนี่เป็นคาร์บอนอันนั้นใช่ที่ติดกล้องหลังอันนี้ GPS น้องไอที่โหนขึ้นมานิดนึงอันนี้คาร์บอนส่วนอันนี้อะไรไม่รู้แต่ราคาไม่กันลื่นขนาดทำได้ยังผมแต่นะ50 ล้านที่ได้ดูคนแต่ไอตัวขายจริงนะโอลินนี่อยู่ข้างในนี้หมุดดำหรือเปล่าอ๋อหมุดเงินเหรอไม่รู้เขาดูหมดแดงผมสตาร์ทนี่ฮะดูผ่านการใช้งานมาเยอะเขาเรียกจอยเกมอะไรนะจอยเพย์สเตชันนะครับผมเวลาผมก็เปลี่ยนเวลาเข้าโค้งซ้าย
ก็โค้งซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายติ๊บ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  โอ้โหโมเตอร์ GT เปิดไฟ ดูแล้วน่าจะเป็นของแท้นะมีรอยการใช้งาน ในถังนี่คือแบบโล่งจ้อนเลย โล่งเลย โล่งอ่ะแต่พี่ลองมองเข้าไปดิ โล่ง มองตาเปล่าเข้าไปเห็นนะแต่ดูทางกล้องอาจจะยาก เห็นข้างใน อ๋อถอดลง ถามนิดนึงครับ อันนี้คือของจริงเลยใช่ไหมครับ โอ้ ปีพกผมก็ทำงาน ปี15นะครับ เดินขึ้นมาเป็นพร้อมนะ อันนี้คือเอามาจากที่อิตาลีเลยใช่ไหมที่แข่งของปีอ๋อที่อินโดนีเซียอยู่ จะถอดมาตลอดเลย สักพักคิวหลวงมาบ้านกูอีก15 เฮ้ยหลวมนะพี่ผมว่า เริ่มหลวมแล้ว หลวมนะ ไม่หลวงหลวงก็ไปรีแพร์ได้ มีแพ้แพงไหมอ่ะ ยารีแพร์เป็นไหมเวลาปิดเสียงมันดัง ปุ้ง อ๋อไม่แน่ใจ ต้องดันนี้ขึ้นเนี่ย อ๋อเดี๋ยวกล้องตกเข้าไปมีอีกอย่างเดี๋ยวต้องไปคือค้อมรถนะเพื่อจะดึงกล้องกล้องหมดพี่ทำไรเอ่ยเราจะดูพ่ออาคาพูวิกนะออกข้างกับออกท้าย คนละค่ายกันนี่โอ้พี่จะไปแล้วไปที่แล้วไปขับรถเล่นต่อเฮ้ยจะเกิดไหลลงไปกลิ้งไปนอนนี้ของปีนี้ ไม่ใช่พี่ล้มฝั่งนี้ไงพี่ทำแนวออกทางนู้นปื้อเหมือนที่พี่เติ้ลทำ แต่แล้วขัดเขามองอะไรมองเสร็จแล้วก็เราคือปกติเขาไม่ใช้น้ำมันโมตุลหรือเขาใช้เชลนะใช้หอยนะฮะหอยกับมิชลินก็อะคาโพวิกนะจ๊ะใครไม่รู้ใครที่มองนี้จะเห็นว่าเป็นอะคาโพวิกปลายออกตูดอย่างเดียวถ้าเกิดไปดูข้างมันออกสองข้างเลยนะจ๊ะกลางตูดกับด้านข้างถ้าสมมติว่าเขาไปล้มในสนามม้าเขาขาดซื้อต่อได้ไหมเนี่ยได้มาก ลั่นมากไง นะฮะ ขอบคุณมากนะครับ สิ่งแต่อย่างนี้ไม่เปลี่ยนไปนะมันจะเปลี่ยนไปเลย ยางมิชลิน ล้อมาเชสซูนี่ป่ะไม่ใช่ บินมาจากอิตาลีครับคันนี้ เนี่ยพี่ด้วยเขาเอาน็อตไทยไปใส่ด้วยน็อตโปรโบนะฮะต้องปั๊มเบรกใช่หรือเปล่าไม่รู้มัวเอาเหมือนโปรโบมากเลยนะสีต้อง เขา ปั๊ม ถอดกล่องออกเพราะว่าเป็นความลับ อ๋อ ไม่ให้รั่วไหลเลย ถ้ารั่วไหลก็งาน จบ ยาว เลย โดนดูเนี่ยแต่ที่น่าสนใจคือปั๊มโปรสังเกตน็อตนะน็อตสีโปรโบนะฮะไม่ใช่อันนี้น็อตไทเทเนียมมาให้เรา ปั๊มของรุ่นแหละน่าจะ M50 น่าเป็นตัวท็อปสุดเลยที่บอกว่าไม่น่าจะวางขาย เพราะว่าเป็นตัวสลับต้องเอาให้สุดอย่างที่บอกฮะในโมดิซี่จานเบรกแต่จานเบรกมันไม่มีร่องเลยนะน ไม่มีเลย ในนั่นเลย ยางไม่มีดอก คล้ายๆฟินโคนนะ ใช่ นี่ด้านหน้าเป็นแอโรไดนามิกครับผมก็รู้ดูไปถ้าเป็นตัวเดโมดิสซี่ตัวโปรโตไทป์ก็จะมีไฟออกด้านข้างอะไรอย่างเงี้ยนิ้วไม่รู้เห็นไหมฮะตรงเนี่ยตรงเนี้ยไอ้ตรง TM เนี่ยจะเป็นไฟหน้า อ๋อ นะฮะราคาขายมือสองก็อยู่ที่ประมาณ5 ล้านบาทนะครับถามว่ารู้จากไหนพี่เตอร์ยูโรไปครับผมเคยคุยแล้วแกบอกว่าอย่างนั้นนะฮะมีแค่ 1,000 คันทั้งโลกหมดแล้วหมดเลยประมาณนั้นนะจ๊ะโอเคตามนี้ไปซีโอเกนเพราะว่าตอนนี้จะเป็นค่าเดียวค่า ไว้พบกันใหม่นะครับ จุ่มบุยไว้เจอกัน บ๊ายบาย